สวัสดีครับผมนุสรันสามะถ้าพูดถึง3จังหวัดชายแดนภาคใต้หลายๆคนก็จะได้ยินข่าวที่ไม่ดีอยู่บ่อยๆจนไม่กล้าที่จะเข้ามาสัมผัสพื้นที่แห่งนี้แต่มีสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนยังไม่รู้เกี่ยวกับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นก็คือธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์อย่างบ้านปะเตระยอตำบลกิรออำเภอรามันจังหวัดยะลาแห่งนี้ครับปะเตระยอจะมีลักษณะเป็นเขาสูงชันและมีต้นน้ำลำธารที่อุดมสมบูรณ์ที่นี่มหัศจรรย์จริงๆครับไม่ต้องเชื่อผมก็ได้แต่ลองมาสัมผัสเองแล้วคุณจะหลงรักที่นี่เหมือนที่ผมหลงรักอนาคตต่อไปผมคิดว่าแผนของหมู่บ้านจะได้ทำแผนการเรื่องการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวหลายๆที่อย่างเช่นข้างบนเลยจากบุโบลทรงประมาณกิโลได้จะมีหินทับเรียกว่าบาตูตีเนหินใหญ่ทับหินเล็กอยู่ข้างบนซึ่งจะมีแอนลึกแอนจะลึกประมาณ2 เมตรความกว้างประมาณ5 ถึง 8 เมตรซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ว่ากำลังจะพัฒนายังไม่ถึงจุดซึ่งเป็นขั้นเป็นตอนไปแต่ถัดไปขึ้นข้างบนจะมีหินหน้าผาซึ่งใครเข้าไปแล้วจะออกไม่ได้ถ้าปิดประตูเป็นหน้าผาตลอด 3-4 ด้านเป็นประตูเข้าแต่จุดนี้ไม่เคยใครได้เห็นไม่เคยใครได้ชมเพราะจุดนี้จะต้องมีการพัฒนาอีกต่อไปหลังจากนั้นจะได้พัฒนากันถึงจุดสุดยอดของ
ภูเขาปูโตเทือกเขาปูโตซึ่งภูเขาปูโตเป็นจุดที่ว่า109สูงจากทะเลซึ่งเขาเรียกว่า109ยอดจุดนั้นเป็นจุดชมวิวได้เห็นหลายๆอย่างอนาคตต่อไปจะพัฒนาจะให้เหมือนกับไอเยเวย์ผมคิดว่ากลุ่มชุมชนในหมู่บ้านของเราจะทำได้ มาเถอะครับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ยินดีต้อนรับลองมาสัมผัสสิ่งดีๆแล้วนำไปบอกต่อจริงๆแล้วที่นี่ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ใครหลายๆคนคิดขอให้เปิดใจสักครั้งลองสักครั้งมาสัมผัสที่นี่แล้วคุณจะรู้ว่าที่นี่มีเสน่ห์แค่ไหน